สวัสดีนึกว่าจะไม่มีโยมมาซะแล้วก็มาเห็นศาลาเก่าเราศาลาหลังนี้ยกขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2507คนที่ออกแบบเป็นคนทำงานอยู่ที่การประปานครหลวงมาออกแบบให้คนมาวางศิลาฤกษ์คือหลวงจบกระบวนยุทธสร้างหมดเงินไป200,000ทางทำงานอยู่6 เดือนก็เสร็จเป็นหลังคาแล้วก็มีพิเศษอะไรหลวงพ่อขึ้นไปมุงหลังคาเองหลังคาหลังนี้ขึ้นมุงหลังคาเอง07เป็นเวลากี่ปีแล้ว07กี่ปีแล้วนับเอาเองก็แล้วกันวันนี้ก็มีธรรมะปกติธรรมะปกติหมายความว่าการทำสมาธิเกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธิการที่เราทำสมาธินี่มันมีความหมายอย่างไรทำไมเราจึงจะต้องนั่งสมาธิทำไมถึงจะต้องมีพลังจิตมันเกิดพลังจิตขึ้นมาได้ยังไงคือสมาธินี่มีเยอะขอให้ทราบว่าสมาธินี่มีเยอะแต่สมาธิที่ถูกต้องนั้นพระพุทธเจ้าแสดงไว้ที่มรรค8ที่มีสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาเจรจาชอบสัมมากรรมกตมันตกการงานชอบสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาสติตั้งสติไว้ชอบสัมมาสมาธิข้อที่8ทำไมถึงเรียกว่าสัมมาสมาธิเพราะว่ามันถูกต้องคำว่าถูกต้องนี่คือมัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาคือความถ้าเราจะแปลกลงๆก็แปลว่าหนทางกลางไม่ตึงไปแล้วก็ไม่หย่อนไปจะดูได้ที่ไหนดูได้ที่พระมหาเจดีย์วัดธรรมมงคลหลวงพ่อให้ช่างเขาทำว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้โยมเป็นที่ระลึกได้บอกว่าก็ทำหมดทาง3แรงก็เลยขีดเส้น3 เส้นโยมเวลาไปดูคงจะไม่สนใจหน่อยว่าหนทางที่ถูกต้องเส้น3 เส้นที่1มันหย่อนเกินไปไม่ได้เรื่องเส้นที่2มันเข่งเกินไปสายขาดไม่ได้เรื่องเส้นที่3คือเส้นที่พอดี
หลวงพ่อไปพบหลวงปู่มั่นเมื่ออายุ22 ปีแล้วก็เป็นนั่งเป็นครั้งแรกต่อหน้าท่านแล้วท่านก็เทศน์ให้ฟังก็คือว่ามรรคแปดสมาธิที่ถูกต้องคือพอดีมากเกินไปก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ดีมากเกินไปก็เป็นโรคเหน็บชาเป็นโรคนู่นโรคนี้มากเกินไปก็ไม่ไหวเมื่อก็คนรับประทานอาหารมากไปเดี๋ยวก็เป็นตุ่มกันไปที่ไหนก็ดูมันจะแย่อยู่แต่ก่อนหลวงพ่อฉันตามปกติก็น้ำหนัก85 กิโลเวลานี้บอกให้ลดระดับอย่าให้ถึง80เลยก็เลยลดระดับลงมาได้เหลือ70ก็เรียกว่าเอาพอดีทีนี้ถ้าหากว่ามากเกินไปอ้วนน้อยเกินไปก็ไม่ได้ไปนั่งตอนหน้าหลวงปู่มั่นท่านบอกว่ามาชิมาปฏิปทาหัวทางกลางนะหมายถึงหัวทางพอดีเมื่อพอดีแล้วร่างกายของมนุษย์ก็อยู่ได้อย่างพอดีพวกเราอยู่กันมาไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปดูรูปร่างหน้าตาก็เหมาะสมก็ใช้ได้แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยแล้วก็สมาธินี่จะมีอยู่เมื่อได้ขึ้นต้นแล้วมันจะไม่สูญสลายตัวถ้าขึ้นต้นผิดแล้วมันก็ไม่คงที่ถ้าขึ้นต้นถูกแล้วก็ถือว่าถูกไปโดยตลอดเหมือนกับเรารับประทานอาหารเรารับประทานอาหารพอดีแล้วก็มีชีวิตมาอยู่ถึงวันนี้โดยที่มีร่างกายปกติเมื่อร่างกายปกติพอดีแล้วเราจะนั่งสมาธิไม่ต้องมากอะไรพุทโธเท่านั้นพอแล้วพอพุทโธแล้วแต่ก่อนที่ไม่ได้พุทโธนะใจของเราเป็นยังไงใจของเรามันวอกแวกไปตามอารมณ์ต่างๆนานาสารพัดใช้ไม่ได้เมื่อเราบริกรรมพุทโธแล้วอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นมันก็หายไปเมื่ออารมณ์ต่างๆหายไปมันก็เป็นเรียกว่าอารมณ์เดียวเมื่อเป็นอารมณ์เดียวก็เป็นสมาธิเมื่อเป็นสมาธิแล้วก็ผลิตพลังจิตเป็นอัตโนมัติโดยไม่ต้องให้ใครมาบอกเป็นอัตโนมัตินี่เป็นอัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่อัตโนมัติธรรมดาอัตโนมัติตายไปแล้วยังเป็นอัตโนมัติอยู่ไปถึงชาติหน้าก็ยังเป็นอัตโนมัติอยู่เพราะฉะนั้นในการทำสมาธิท่านจะบอกว่าอากาลิโกไม่เลือกการไม่เลือกเวลาท
ทำแต่ละครั้งนั้นมีความหมายทั้งสิ้น5 นาทีจะ1 นาทีจะกี่นาทีก็จะมีความหมายชื่อว่าจิตเป็นสมาธิแล้วก็จะผิดพลังจิตเป็นสมาธิเมื่อไรก็ผิดพลังจิตเมื่อนั้นถือว่าจะทำการทำงานอะไรก็ตามถ้าหากว่าเรามีเวลาว่างแล้วเราก็นึกพุทโธไปเมื่อนึกพุทโธไปแล้วจิตมันก็เป็นหนึ่งพอจิตเป็นหนึ่งแล้วจิตก็ผิดพลังจิตแล้วไม่ใช่ผิดพลังจิตเฉยๆผลิตแล้วก็อยู่เมื่อเราผลิตได้2มาผลิตอีกทีนี้ก็ได้4พอผลิตได้4มาผลิตอีกทีนี้ก็ได้8ที่มันอยู่ไปเรื่อยชาตินี้ก็อยู่ชาติหน้าตายไปแล้วยังอยู่แสนชาติอย่างนางวิสาขานี่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่านางวิสาขานี่ทำสมาธิมาแล้วถึง500,000 ชาติลองคิดดูสิว่า500,000 ชาตินี่มันนานเท่าไหร่500,000 ชาตินี่บางชาติก็เป็น100 ปีบางชาติก็ไม่ถึงอะไรอย่างนี้แต่มันก็ยังอยู่ในตัวนางวิสาขาจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งเมื่อนางวิสาขาไปเกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐีชื่อว่าเมนทกาเมื่อเป็นลูกมหาเศรษฐีแล้วก็ครบถ้วนบริบูรณ์เงินไม่ต้องนับกี่แสนกี่โกดนับไม่ต้องนับมันมากเกินไปเรียกว่ามีเงินแล้วก็มีหน้าตาสดสวยงามที่สุดในจักรวาลก็คือตาก็สวยจมูกก็สวยร่างกายก็สวยนางวิสาขาจะมีลูกทั้งผู้หญิงและผู้ชาย20 คนแต่เวลามีครรภ์เวลาตั้งครรภ์ไม่ท้องไม่โตเหมือนกับหญิงอื่นแล้วก็แขนก็เหมือนหยวกกล้วยท่านแสดงว่าในคัมภีร์บอกว่าสวยที่สุดไม่มีใครสวยเท่าแล้วนี่คือพลังจิตที่ติดต่อไปที่ทำมาไม่ใช่ว่านางวิสาขาทำ500,000 ปีแล้วก็90,000 ปีหายไปจ้อยไม่ใช่ยังอยู่อย่างเดิมเป็นแสนเมื่อเลยพลังจิตเป็นแสนก็200,000 400,000 800,000แล้วจนกว่าจะบรรลุในวันที่จะบรรลุนั้นนางวิสาขาก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอายุเพียงแค่7 ขวบไม่ได้ใหญ่โตอายุ7 ขวบอย่างเล็กก็หลวงพ่ออย่างอายุ13 ขวบจะไปได้สมาธินางวิสาขาอายุ7 ขวบไปถึงก็ไปทำ5 นาทีนางวิสาขาสำเร็จเป็นพระโสดาบันของเก่าเอามาผสมใหม่ก็สำเร็จเป็นพระโสดาบันที่ท่านว่าวัชรตักขินัญญานาเศรษฐีธิดาของเศรษฐีก็หมายความว่านางวิสาขาจะได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันนางวิสาขาแต่งงานแล้วมีลูกแล้วมีหลานแล้ว
รวมกันทั้งหมดลูกก็ไปมีลูกอีกคนละ20 คนหลานก็ไปมีอีกคนละ20 คนลูกเยอะแล้วก็สร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าชื่อว่าวัดบุพารามบอกว่าคนอื่นเขาสร้างกุฏิอย่างมากก็100 ห้องมากกว่านั้นก็ไม่ค่อยมีแต่นางวิสาขาสร้างกุฏิถวายพระ1,000 ห้องพระพุทธเจ้าเห็นว่ามันจะไม่ไหวจะไม่ทันการแล้วพระพุทธเจ้าก็ใช้พระอานนท์เนี่ยไม่ใช่เขาเอาไปเขาใช้พระโมคคัลลาพระโมคคัลลานั้นจะเป็นกษาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเราเนี่ยจะมีอาคาสาวกอยู่2 องค์ที่จุดที่เด่นที่สุดก็คือพระสารีบุตรนั้นเลิศในทางปัญญาส่วนพระโมคคัลลานั้นเลิศในทางฤทธิ์ในคัมภีร์ท่านแสดงไว้ว่าเวลาจะเข็นไม้เข็นทพสัมภาระมานี่แทนที่จะเข็น4-5 ชั่วโมง10 ชั่วโมงแต่พระโมคคัลลาท่านแสดงฤทธิ์ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นจึงสร้างวัดขึ้นมาที่วัดหนึ่งชื่อว่าวัดบุพารามแล้วก็มีนางคนสาวใช้คนหนึ่งชื่อว่านางสุปาวาสาเขาบอกว่าเขาจะขอเข้าด้วยเขาไม่มีอะไรเขาสะสมไว้ตลอดชีวิตสะสมผ้าที่ทอด้วยใยไม้ที่ราคาแพงที่สุดราคาเขาเรียกว่าผ้ากำพลนางก็เลยเป็นนั่งร้องไห้อยู่ที่มุมกุฏิว่าท่านอยากจะทำบุญด้วยนางวิสาขาเขาก็มาให้เขาจะทำคนเดียวให้หมดทีนี้พระโมคคัลลาก็เห็นว่านางสุปาวาสาเขาร้องไห้ทำไมบอกว่าร้องไห้ไม่ได้ทำบุญด้วยอยากจะทำบุญด้วยกับนางวิสาขาอย่างขาดอะไรก็ไม่มีขาดอะไรสักอย่างแต่โมคคัลลาก็เลยบอกว่าผ้าเช็ดเท้าว่าโอ้โหผ้าเช็ดเท้าราคา500,000น่าดูเก็บไว้ทั่วชีวิตเอามาเช็ดเท้าพระนี่คือประวัติที่พูดกันโดยย่อเปรียบเทียบว่าพลัง7เนี่ยเราทำวันนี้หมายความว่าเราเริ่มทำแล้วจะไม่สูญสลายตัวแม้แต่เท่าใยบัวนี่มันเล็กนิดเดียวแต่ว่าพลังจิตนี่จะอยู่กับตัวของเราไปตลอดในคัมภีร์พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ว่านางวิสาขาเมื่อตายแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์อภิภพเมื่อไปเกิดเป็นเทวดาแล้วก็จะไปสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเมื่อเธอได้ไปเกิดในชั้นเทวดาชั้นนั้นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สมควรแก่การที่เราจะสร้างคือสร้างพลังจิตให้เพียงพอเมื่อสร้างพลังจิตให้เพียงพอแล้ว5 นาทีก็จะสำเร็จแล้วแป๊บเดียว
เพราะฉะนั้นนิดหนึ่งก็อย่าให้เสียหน่อยหนึ่งก็อย่าให้เสียให้เราได้มีโอกาสนั่งสมาธิก่อนนอนสักนาทีนึงก็ยังดีเท่าไรก็กี่นาที5 นาที10 นาทีก็ยังดีแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังจิตที่เราทำสมาธินี่ไม่สูญเสียเมื่อไม่สูญเสียแล้วก็จะเพิ่มพูนก็เรียกว่าสะสมเมื่อสะสมเต็มที่แล้วก็สำเร็จทุกคนเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายการทำสมาธิที่หลวงพ่อได้แนะนำมาภายใต้สถาบันพลังจิตานุภาพที่ได้ทำอยู่ในปัจจุบันนี้เวลานี้ก็แพร่หลายไปทั่วประเทศไปถึงต่างประเทศแล้วเขาก็มาทำสมาธิเรียกว่าสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเต็มเพียบพร้อมบริบูรณ์เขาเรียกว่าบริบูรณ์ด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสามารถหรือผู้ที่มีศรัทธาที่จะทำสมาธิไม่ให้ขาดก็ถือว่าเป็นการต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นการสะสมเพราะฉะนั้นในพลังจิตนี่จะมีทั้งบุญมีทั้งวาสนามีทั้งบารมีจะไปรวมอยู่ที่พลังจิตนี้ทั้งหมดจะเก็บเอาไว้หลวงพ่อเมื่อหลวงพ่อได้สมาธิหลวงพ่อไปคุยถวายพระอาจารย์กองมาเจริญปุญโญซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ในสมัยนั้นหลวงพ่อไปถามท่านว่าทำไมผมถึงเป็นอย่างนี้อาจารย์กองมาท่านก็บอกว่าก็ชาติก่อนแกทำมามันไม่ไปไหนมันก็อยู่อย่างนี้แล้วคนอื่นก็เช่นเดียวกันพลังจิตมันจะไม่สูญสลายตัวนี่เป็นคุณงามความดีที่เราควรจะต้องในคดีถ้าลืมอะไรแล้วก็มาดูเจดีย์ก็แล้วกันเจดีย์ของหลวงพ่อนั้นมีขีดจะใส่3 ขีดที่ 1ขาดไปแล้วขีดที่ 2งอหงิกไปแล้วขีดที่ 3พอดีถ้าพอดีเมื่อไรก็เรียกว่าสัมมาสมาธิถ้าได้สัมมาสมาธิเมื่อไรเราก็เป็นโอกาสหลวงพ่อก็คิดว่าโอกาสนั้นมาถึงเราแล้วเพราะฉะนั้นผู้ที่มาเรียนสมาธิวิชาครูสมาธิที่มาเรียนกันอยู่ทุกวันนี้จึงเรียกว่าสะสมบุญวาสนาบารมีท่านจะทำยังไงทำเท่าไรทำไปแล้วมันก็จะมารวมตัวกันเป็นถึงเวลาพอแล้วก็นั่งแป๊บเดียววินาทีเดียวหลวงพ่อเป็นนั่งสมาธิไม่ได้นึกพุทโธด้วยเป็นนึกว่าไม่มาอีกแล้วมันปวดมันเจ็บแล้วมันก็จิตมันก็เข้าผวังค์ไปตัดอารมณ์ภายนอกเหลือแต่ความเป็นหนึ่ง
แล้วก็เหลือแต่จิตดวงเดียวทีนี้เมื่อเหลือจิตดวงเดียวแล้วมันก็จะพัฒนาตัวมันเองไปเรื่อยตั้งแต่หนึ่งไปถึงจุดหมายปลายทางขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายสวัสดี